สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะสายย่อมาอีกแล้วไม่ได้เห็นหน้ากันนานใช่ไหมวันนี้มาชวนทำตัวนี้กันค่ะเป็นขนมปังนะคะ แต่ว่าของลูกชายนั่นแหละจะทำให้เขาทานเป็นอาหารเช้ามีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังก่อนมีนาได้มาใหม่ฮะของเก่ามันหักแล้วและแอดมินเนี่ยเขาทนไม่ไหวเขาส่งมาให้มีนาก็อยากจะดึงน้องออกถูกปะตัวนี้มีขายที่เพจนะคะใครสนใจก็ติดต่อไปได้หรือว่าติดต่อปันได้ก็ได้นะมีนาจะเอาเขาออกเพราะว่ามีนาไม่ถนัดในการเป็นแบบนี้ไม่ถนัดงัดอยู่2 วันงัดแบบนี้เดี๋ยวแต่ตัวนี้มีนาก็บิดเท่าไหร่ก็บิดไม่ออกคือเพื่อที่จะเอาน้องเขาออกมาทั้งบิดทั้งใช้ครีมผลปรากฏวันนี้เจอเพียงแค่เราดึงออกมาเท่านั้นเองป๊อกก็ออกมาค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะคะก่อนอื่นก็เล่าเรื่องขำๆให้ฟังก่อนนะขนมปังนะคะใส่แม่บ้านมีนาใช้นมนะคะนมอุ่นใครจะใช้เป็นน้ำนมอัลมอนด์น้ำนมอย่างอื่นก็ได้เนาะครึ่งถ้วยตวงมีนาไม่ชั่งให้นะแบบนี้ยีสต์ค่ะยีสต์เนี่ยใช้เป็น instant dry yeast นะคะใช้ไป1 ช้อนชาน้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายประมาณบอกเลยว่าประมาณ3 ช้อนชาวันนี้จะทำขนมปังหวานค่ะใช้ยีสต์หวานได้ไหมใช้ยีสต์หวานได้ทุกคนจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมไม่ทันเห็น แล้วเราก็คนเล็กน้อยค่ะต่อนะคะเนี่ยพอเขาขึ้นได้แบบนี้ยีสต์เขาจะขึ้นแบบนี้นะมีคนมาตัดต้นไม้ไงช่างเถอะ น้ำมันพืชนะคะน้ำมันพืช1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปไข่ไก่ค่ะ1 ฟองแต่ว่ามีนาใช้แต่ไข่ขาวไข่แดงเนี่ยเราเอาไว้ทาหน้าขนมปังครึ่งหนึ่งก็คือไข่ไก่1 ฟองนะคะไข่ไก่1 ฟองแต่ว่าแบ่งไข่แดงออกมาครึ่งหนึ่งสายแม่บ้านเป็นแบบนี้นะไม่มีผลอะไรกับตัวขนมปังคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะแบบนี้เสร็จแล้วเราจะใส่นี่นะคะเทใส่นี่เลยภาชนะกาบมันดีไงคนเลยมาตัดหญ้ากันเกลือค่ะเกลือป่นประมาณครึ่งช้อนชาแล้วคราวนี้เราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะแต่ว่าถ้าใครมีแป้งขนมปังใส่แป้งขนมปังลงไปได้เลยเดี๋ยวจะดูให้ว่าเท่าไหร่อันนี้1 ถ้วยตวงแล้วนะคือมีนาเนี่ยถ้าใครเป็น FC เก่าจะรู้ว่ากะตลอดก่อนอื่นนะคะเราอย่าใช้มือนะเราอย่าใช้มือขยุ่มลงไปเลยเพราะว่ามันจะทำให้ติดมือสำหรับพวกมือใหม่หรือมือเก่าก็แล้วแต่มันจะทำให้ท้อใจ1 ถ้วยตวงแล้วนะนี่1 ถ้วยตวงครึ่งนะ1 ถ้วยตวงครึ่งเราใส่เนยลงไปค่ะ1 ช้อนโต๊ะหรือ25 กรัมแล้วคราวนี้เราก็จะมานวดค่ะนวดให้แป้งกับเนยเนี่ยเข้ากันตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์นะมีนาบอกเลยว่าเราสามารถเติมได้ค่ะคือถ้าเขาเหลวเกินค่อยๆเติมทีละ1 ช้อนโต๊ะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันนวดไม่ได้มันไม่ใช่สายเราไม่ใช่สายญี่ปุ่นเราค่อยๆเติมนี่ช้อนโต๊ะที่2ยังไม่หมดนะช้อนกินข้าวบ้านเรานี่แหละค่ะใช้ให้ชินพอเราใช้ชินนะคราวนี้เราไปที่ไหนเราก็ทำขนมปังได้เช่นเดียวกันสรุปแป้งให้นะพอแล้วแค่นี้เดี๋ยวขนมปังมันแข็ง1 ถ้วยตวงครึ่งนะคะกับอีก2 ช้อนโต๊ะนวดไปค่ะนวดแล้วก็เอาตัวที่ปาดแป้งเนี่ยปาดที่ปาดแป้งเนี่ยปาดแป้งเค้กใช้ไม่ได้นะคะเนี่ยนะคะเราก็นวดเสร็จแล้วแป้งจะได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราพักให้เขาขึ้นเป็น2 เท่านะคะประมาณ30 นาทีก็ได้หรือ20 นาทีก็ได้ที่เมืองไทยแต่ว่าถ้าที่เมืองนอกเนี่ยให้เขาแบบอืดขึ้นเป็น2 เท่าประมาณนี้มันนิดนึงแล้วกันมันสะดวกกว่าเนี่ยค่ะเราก็ไปคลุกแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งให้ขึ้นเป็น2 เท่าเดี๋ยวเรามาหั่นแฮมนะคะตัวแฮมเนี่ยมีนาไปคลุกแป้งก่อนก็คือเอาตัวแป้งเนี่ยโรยแบบนี้เวลาหั่นแล้วมันจะไม่ติดกันพวกเนื้อพวกนี้ค่ะพวกชีสด้วยเหมือนกันปกติแล้วชีสเนี่ยเขาจะติดกันใช่ไหมคะเราก็เอาแป้งเนี่ยค่ะโรยตัวเนี้ยพอเราหั่นแล้วออกมาแล้วเขาจะไม่ติดกันเขาจะออกมาเป็นชิ้นๆ
หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆเลยค่ะใครอยากเล็กขนาดไหนเห็นไหมว่าเนี่ยพอหั่นออกมาแล้วชิ้นเขาจะไม่ติดกันจะใช้ชีสกี่ชนิดก็ได้แล้วก็มีผักใบเขียวนิดนึงนะคะผักใบเขียวจะใช้พาสลีย์นะคะหรือว่าใช้ผักชีลาวก็ได้ผักชีลาวกับขนมปังนี่เข้ากันนะนี่เห็นไหมว่าเขาจะไม่ค่อยติดเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ตัวเนี้ยมันเป็นชีสของตุรกีคล้ายๆเชดดาร์ชีสแต่ว่าหมักนานกว่าเท่านั้นเองนี่มีนาใช้ผักชีลาวนะคะวันนี้ใช้ใบอ่อนๆนะอย่าใช้ใบแก่ใบแก่กินมันแรงเนี่ยอย่างเงี้ยแบบนี้เสร็จแล้วโรยแป้งนิดนึงกลับด้านค่ะแบบนี้แบ่งเป็น2 ก้อนจะได้รีดง่ายๆนะคะแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆก้อนหนึ่งเดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาทำก้อนที่2กันโรยแป้งนะคะแล้วเราก็กลับด้านเลยเราจะรีดค่ะรีดให้เป็นสี่เหลี่ยมโรยไปค่ะโรยให้ทั่วนะคะให้ทั่วทุกอนูจะลุกไม่อิ่มม้วนนะคะก็จะม้วนเก็บตะเข็บตัดค่ะตัดกลางแต่ว่าไม่หมดไม่สุกแล้วเราก็แหวะค่ะแหวะแบบนี้เราจะได้แบบนี้พอแบบนี้เสร็จตัดเป็น3ค่ะตัดเป็น3ส่วนเราจะม้วนเขาแบบนี้ตัดค่ะจับเนื้อหักลงนิดนึงให้มันเป็นรูปนี้เพราะว่าใส่ในถ้วยฟอยล์นี่เสร็จแล้วนะคะได้ทั้งหมด6ชิ้นเราก็พักแป้งค่ะพักแป้งให้เขาขึ้นนะคะขึ้นฟูประมาณครึ่งเท่าตัวประมาณ 20-30 นาทีไข่แดงที่เหลือไว้นะคะแล้วก็ใส่นมไปนิดนึงค่ะใครจะใส่น้ำก็ได้คนให้ทุกอย่างเข้ากัน
อุ่นเตาอบแล้วนะคะที่ไฟ180องศาไฟบนล่างค่ะไม่เปิดพัดลมถ้าจะอบด้วยแอร์ไฟเออร์นะคะก็พักแป้งให้เขาขึ้นมากกว่านี้แล้วค่อยอบเดี๋ยวเราเอาไปอบนะคะที่ไฟ180องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะอบมาแล้วค่ะมีนาอบมาประมาณ15นาทีนะคะใครอยากได้เหลืองกว่านี้ก็ได้นะแล้วเราก็จะทาค่ะเนยเค็มละลายเพราะว่าอยากให้หน้าเขาเนี่ยเค็มนี่นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้ความนุ่มเราไม่เป็นสองรองใครลองทำดูนะคะทำง่ายๆนิดเดียวเองเป็นอาหารเช้าก็ได้ค่ะถ้าเป็นแอร์ไฟเออร์นะคะบีนาใช้ฟิลิปนะรุ่น4.1 ลิตรตัวนี้ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดอบที่150องศานะคะประมาณ150องศามีนาตั้งไว้20นาทีแต่ว่านี่คืออบแค่10นาทีเท่านั้นนะใครชอบสีขนาดนี้คือได้เลยค่ะพอแล้วค่ะคือเราต้องดึงออกมาดูเรื่อยๆนะคะว่าเราจะอบสัก10นาที12นาที5นาทีหรือ8นาทีแต่ตัวนี้อบแค่10นาทีเท่านั้นเองดูเองแล้วกันอย่าลืมนะคะอบได้ทั้งแอร์ไฟเออร์นะคะแล้วก็อบได้ทั้งเตาอบนะจ๊ะสิ่งสำคัญก็คือตัวเนี้ยเขาจะต้องขึ้นแป้งเนี่ยต้องขึ้นเต็มที่ขึ้นเป็น2เท่าแล้วค่อยเอาไปอบนะคะกับแอร์ไฟเออร์นะออกมาถึงจะนุ่มนะจ๊ะ